สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เพลง Marching Song สำหรับโน้ตเพลง Marching Song นั้นมีดังนี้ครับโดมีฟาซอโดมีฟาซอโดมีฟาซอมีโดมีเรมีมีเรโดมีซอนฟามีฟาโซมีโดเรโดเมื่อเราทราบโน้ตแล้วคราวนี้เราก็มารู้จักวิธีการวางมือบนขลุ่ยรีคอร์เดอร์หรือเรคอร์เดอร์นะครับโดมีฟาโซถ้าดูโน้ตตั้งแต่แรกจะเห็นว่าโน้ตจะมีการซ้ำโดมีฟาโซ3ครั้งนะครับโดมีฟาโซโดมีฟาโซโดมีฟาโซคราวนี้เรามาลองเป่าท่อนนี้ดูนะครับลองดูอีกรอบนะครับต่อไปนะครับมีโดมีเรอีกรอบหนึ่งนะครับมีโดมีเรลองเป่าดูนะครับลองดูอีกรอบครับต่อไปครับมีมีเรโดมีซอนฟาอีกรอบหนึ่งนะครับมีมีเรโดมีโซฟาเรามาลองเป่าดูนะครับลองดูอีกรอบครับวรรคสุดท้ายครับมีฟาโซมีโดเรโดอีกรอบหนึ่งนะครับมีฟาโซมีโดเรโดลองเป่าดูครับลองเป่าดูอีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่คล่องนะครับก็สามารถทบทวนทีละวรรคทีละบรรทัดทีละช่วงจนครบทั้งหมดนะครับคราวนี้เรามาลองเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ตั้งแต่ต้นจนจบแบบช้าๆก่อนนะครับถ้าพร้อมไปเลยครับเมื่อซ้อมช้าๆหลายๆเที่ยวหลายๆรอบจนเกิดความคล่องแล้วขอให้ทุกท่านได้ลองซ้อมแบบเร็วๆดูนะครับคราวนี้เราจะมาลองเป่าเพลง Marching Song แบบเร็วขึ้นพร้อมหรือยังครับ
ถ้าพร้อมไปเลยครับลองแบบเร็วอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการเรียนรู้เพลง Marching Song ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ถ้าคิดว่าใช่ถ้าคิดว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถบอกต่อได้ครับขอบคุณครับ